กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดน่านบูรณาการร่วมกับหน่วยทหารในพื้นที่เร่งฟื้นฟูบ้านเรือนประชาชนหลังพายุฤดูร้อนถล่มอำเภอเวียงสาเนื่องจากเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมาได้เกิดพายุฤดูร้อนพัดบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านแรงลมพายุส่งผลให้หลังคาบ้านปลิวหายค่ะกิ่งไม้ขนาดใหญ่หักโค่นทับสิ่งปลูกสร้างโดยเฉพาะในพื้นที่บ้านเอิญและบ้านวังยาวตำบลแม่สาอำเภอเวียงสารวมถึงวัดฝายเหนือซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดน่านค่ะจึงได้สนธิกำลังร่วมกับศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 38 พร้อมด้วยหน่วยทหารในพื้นที่ค่ะลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเร่งกวาดซากปรักหักพังเพื่อให้ชาวบ้านกลับมาใช้ชีวิตปกติได้โดยเร็วที่สุดโดยเบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้ดำเนินการทำความสะอาดและบรรเทาความเดือดร้อนในระยะเร่งด่วนเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ค่ะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดน่านจะร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นประเมินความเสียหายเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการฟื้นฟูและซ่อมแซมบ้านเรือนในระยะยาวต่อไปค่ะ